นับสนุนโดยบริษัท IRPC จำกัดมหาชนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ำคืนนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับอย่างที่เราเกริ่นไว้ด้วยบทเพลงที่พูดถึงว่าคนไทยตอนนี้เริ่มมีปัญหาเรื่องหนี้ส่วนบุคคลนะครับโดยตัวเลขล่าสุดของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ฐานข้อมูลอื่นนี่ก็บอกว่าเรื่องหนี้ครัวเรือนนะครับของคนไทยนี่ในรอบปีที่ผ่านมานี่เพิ่มสูงถึง21% ทีเดียวเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะครับแขกรับเชิญของรายการค่ำคืนนี้คุณสุรพลโอภาสเสถียรครับท่านเป็นผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือที่รู้จักกันดีว่าเครดิตบิโรนะครับท่านที่2คุณละเทียนศรีมงคลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดนะครับหรือบัตรเครดิตKTC นะครับท่านสุดท้ายคุณอิสระวงรุ่งนะครับประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยหรือว่าleasing เนี่ยนะครับขอสวัสดีทั้ง3ท่านครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับก่อนอื่นต้องให้คุณสุรพลในฐานะที่มีฐานข้อมูลครัวเรือนไทยเนี่ยตอนนี้สถานะหนี้สินเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าในระบบข้อมูลของเครดิตบูโรเราเนี่ยเราเก็บข้อมูลของลูกหนี้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้23ล้านลูกหนี้นะครับบัญชีสินเชื่อทั้งหมดเนี่ยประมาณ43ล้านบัญชี43-44ล้านบัญชีนะครับแล้วถ้าเป็นครัวเรือนนี่เท่าไหร่ฮะตามตัวเลขแบบนี้ถ้าเรานับง่ายๆก็23ล้านลูกหนี้ก็น่าจะได้สักประมาณ18-20ล้านครัวเรือนถ้านับ1 ต่อ 1นะครับก็เกือบทั้งประเทศไทยประมาณ22ล้านเรามีสมาชิกอยู่ทั้งหมดนี่80กว่าสถาบันการเงินนะครับปีที่แล้วเนี่ยปี55เนี่ยนะครับมีการเข้ามาดูข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์สินเชื่อทั้งหมดเนี่ย13ล้านครั้งต่อปีนั่นหมายความว่ามีการสมัครสินเชื่อเนี่ยมากกว่า1ล้านครั้งต่อเดือนนั่นคือใบสมัครสินเชื่อนะครับซึ่งขึ้นอยู่ว่าจะเข้ามาแล้วจะได้รับการอนุมัติเท่าไหร่นะครับทีนี้ใน44ล้านบัญชีสินเชื่อเนี่ยนะครับมีหนี้ที่มันมีปัญหาคือหนี้ที่ว่าค้างเกิน3งวดขึ้นไปก็ถือว่าเป็น NPL ไปแล้วเนี่ยครับค้างตั้งแต่3งวดจนถึง1ปีอะไรมากกว่า1ปีขึ้นไปเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ 1.6 ล้านบัญชีแล้วก็มีอีก 1.1 ล้านบัญชีที่อยู่ระหว่างดำเนินการทางกฎหมายก็คือมีโนติสมีอะไรไปฟ้องนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่จะบอกเราได้ว่าถ้ามันมีอัตราที่เพิ่มขึ้นหรือว่ามันก้าวกระโดดเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นผลทำให้เห็นว่าเรามีคนที่ไม่สามารถจะชำระหนี้ได้เพิ่มสูงมากขึ้นอันนี้คือข้อมูลนะเดือนธันวาคมเลยครับที่ผ่านไปเนี่ยนะครับแล้วปกติครับแล้วปกติคนโดยทั่วๆไปของคนไทยเนี่ยเราควรจะมีสินเชื่อโดยมาตรฐานเนี่ยก็ประมาณสัก5บัญชีรถ1บ้าน1บัตรสัก2ใบแล้วก็อาจจะมีวงเงินฉุกเฉินของพวก OD ไว้1เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลก็40กว่าล้านบัญชี44ล้านครับ44ล้านบัญชี1จุดกี่ล้านบัญชีนะที่มีปัญหา 1.6 ล้านบัญชีแล้วก็อีก 1.1 ล้านบัญชีที่ถูกฟ้องถูกดำเนินการทางกฎหมายก็ประมาณว่ามีปัญหาแล้ว 2.7 ล้านบัญชีตกแล้วประมาณสัก 7%ในเชิงบัญชีนะครับบัญชีทั้งหมดแล้วถ้าเป็นเม็ดเงินก็เท่ากับที่แบงก์ชาติเขาดูครับถ้าเป็นเม็ดเงินก็ประมาณสัก3-4 บัญชี3-4%ครับผมซึ่งเป็นกี่พันล้านกี่หมื่นล้านครับอันนี้เท่าที่จำตัวเลขได้รู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าล้านครับผมครับซึ่งถือว่าถ้าแบบนี้ก็ไม่ใช่น้อยทีเดียวถ้าดูในแง่ตัวเลขว่าเป็นบาทนะครับก็ไม่ได้สูงและอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้แต่ถ้าดูในจำนวนที่เป็นต่อหัวลูกหนี้นะครับหรือดูว่าอยู่ในกลุ่มไหนที่มีปัญหาเนี่ยสภาพัฒน์เองก็ชี้ไปว่ากลุ่มที่มีปัญหาคือครอบครัวที่มีเงินมีรายได้เนี่ยประมาณเดือนละ 25,000 หรือถ้าเป็นตัวบุคคลก็คือบุคคลที่มีเงินเดือนหรือมีรายได้เดือนละประมาณ10,000ลงมานะครับพูดง่ายๆก็ถ้าเอาคาแรคเตอร์อยู่บ้านเช่ากินข้าวถุงเนี้ยที่มีปัญหาค่อนข้างยังมีรายได้น้อยใช่ครับนะครับแล้วก็ถ้าแบบเป็นแบบนี้เนี่ยเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านี้เป็นไงครับปี54ปีก่อนหน้านี้อาจจะดูยากนิดนึงเนื่องจากอย่างนี้ครับมันมีน้ำท่วมเกิดขึ้นพอมีน้ำท่วมเกิดขึ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยเรามีโครงการผ่อนผันผ่อนปลนอยู่ช่วงหนึ่งจนถึงเดือนมิถุนาปี55นะครับว่า
ถึงแม้จะมีหนี้จะต้องจ่ายเป็นหลักหมื่นเนี่ยแต่ถ้าจ่าย500ก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ยังถือว่าเป็นลูกค้าที่ดี ทีนี้โปรแกรมนี้มันหมดแล้วเมื่อเดือนมิถุนาปี55ครับปัจจุบันนี้ก็เข้าสู่โลกความเป็นจริงว่าไอ้ที่เคยผ่อนผันผ่อนปรนไว้เนี่ยนะฮะพักหนี้ต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มต้องเข้ามาจ่ายจริงละครับแล้วไอ้2,700,000 กว่าบัญชีเนี่ยมันเป็นเจ้าหนี้เป็นใครครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะมีเจ้าหนี้มีตั้งแต่แบงก์แล้วก็นอนแบงก์นะครับเช่าซื้ออะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าที่เป็นเจ้าตลาดหรือว่าดูแลลูกค้ากลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่มุ่งไปที่ลูกค้ากลุ่มที่เป็นนอนแบงก์คือผู้ให้กู้ที่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์ใช่แล้วก็ให้กู้ในลักษณะที่อาจจะมีคนที่ฐานรายได้หรือเงินเดือนต่ำกว่า 15,000 บาทซึ่งถ้าเป็นธนาคารพาณิชย์ตามกฎแบงก์ชาติก็ต้องอย่างน้อยลูกค้าถ้าเป็นบัตรเครดิตต้อง 15,000 ขึ้นถ้าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลก็ไม่ได้กำหนดครับครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนถามคุณละเทียนก่อนก็ได้ว่าในฐานะที่อยู่ในธุรกิจบัตรเครดิตมีสัญญาณอะไรที่เป็นห่วงไหมครับในเรื่องของหนี้ครัวเรือนผมต้องเรียนอย่างนี้ครับที่จริงในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็จะมีธนาคารประเทศไทยออกมาพูดในเรื่องของความเป็นห่วงในหนี้ภาคครัวเรือนแล้วก็จริงๆแล้วคุณสุรพลก็ได้มีการพบกันก็ได้พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันแต่พอเรามาดูตัวเลขของเราเนี่ยตัวเลขของเราไม่มีสัญญาณหรือข้อบ่งชี้เลยว่าลูกค้าจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นในทางกลับกันเนี่ยลูกค้าเราคุณภาพกลับดีขึ้นทีนี้มาวิเคราะห์เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเราไปเปลี่ยนกระบวนการที่จะรับลูกค้าให้เข้มงวดขึ้นแล้ว2เนี่ยการเร่งรัดเก็บหนี้เราเข้มงวดขึ้นกว่าเดิมมากอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาว่าเราเนี่ยตัวเลขลดลงตรงข้ามกับของคนอื่นนะครับแต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็พยายามให้ทีมงานเนี่ยเข้าไปดูอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเมื่อกี้คุยกันนอกรอบคุณสุรพลก็บอกว่าเรื่องของสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์นี่ตัวเลขก็ค่อนข้างจะสูงใช่ไหมถ้าถามว่ารถอย่างรถยนต์นะครับอย่างรถยนต์เนี่ยมีจำนวนสินเชื่อที่อยู่ในบัญชีที่อยู่ในระบบเราเนี่ยประมาณ5 ล้านบัญชีง่ายๆก็คือ5 ล้านคันใน5 ล้านคันเนี่ยนะครับณเดือนธันวานะครับมีที่เป็นหนี้เสียไปแล้วก็คือค้างเกิน3 งวดขึ้นไปนะครับประมาณ 380,000 บัญชีครับก็ตก 7-8%ก็อาจจะประมาณ 6% ประมาณนั้นนะครับแต่ทีนี้อันนี้มันไม่ได้หมายความว่ามันเกิดขึ้นในปีนี้มันสะสมมาจากก่อนหน้านี้นะครับก็มีรถยนต์คันแรกและอื่นๆและรถประเภทอื่นที่ซื้อก่อนหน้านี้ถูกน้ำท่วมไปเมื่อปลายปีที่แล้วไหมปี54มันก็จะมีหลายๆอย่างสาเหตุคือสะสมมาตั้งแต่ในอดีตเพราะว่าการค้างเนี่ยมันมีตั้งแต่ค้าง3 เดือน 4 เดือนไปจนถึงค้างมากกว่า12 เดือนนะครับแต่ว่ารวมทั้งหมดแล้วเวลานี้ก็คือที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยก็คือ 380,000 คันจาก5 ล้านคันคุณอิสระในฐานะนายกประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อลีสซิ่งเนี่ยเกี่ยวข้องกับรถยนต์โดยตรงเป็นไงครับสถานการณ์จริงๆฟังตัวเลขคุณสุพลแล้วตกใจเหมือนกันแต่ว่าตัวเลขของสมาคมเองเนี่ยก็ไม่ได้สูงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่เราเก็บจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยถ้าเป็นเม็ดเงินแล้วเนี่ยมันสูงขึ้นจริง NPL เนี่ยมันที่ค้าง91 วันขึ้นไปสูงขึ้นจาก 1.15 นะครับเมื่อปี 54 มาเป็น 1.3 กว่าปี 55 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่สูงขึ้นนะครับแต่ว่าจะสูงขึ้นไปอีกต่อไปไหมปีนี้จะเป็นปีที่ท้าทายเพราะว่ารถคันแรกที่ออกกันไปเนี่ยจริงๆโครงการเริ่ม 16 กันยา 54 แต่ว่าน้ำท่วมซะก่อนแล้วมีการส่งมอบรถจริงๆตั้งแต่เมษา 55 แล้วก็ส่งมอบเยอะๆจริงๆคือครึ่งปีหลังของปี 55 เพราะฉะนั้นเมื่อครบปีก็คือเมษาปี 56 หรือว่าครึ่งปีหลังปี 56 เนี่ยจะมีการคืนภาษี 70,000 80,000 แสนนึงเนี่ยหลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าผู้เช่าซื้อเหล่านี้จะเอาเงินตัวนี้มาชำระหนี้หรือว่าไปใช้อย่างอื่นแล้วปล่อยให้เป็น NPL ครับอันนี้ก็มีความเสี่ยงแล้วอย่างมีความน่าเป็นห่วงอยู่ที่คุณสุรพลพูดถึงว่าจาก5 ล้านคันเนี่ย380,000 คันเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็น NPL ไปแล้วแล้วพอจะมีคาดคะเนได้ไหมว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ในโครงการรถคันแรกตามข้อมูลคุณอิสระเนื่องจากรถคันแรกเพิ่งส่งมอบนะครับเพิ่งส่งมอบได้จริงๆก็คืออย่างที่เรียนว่าเมษาปี 55 แล้วก็ส่งเยอะๆตั้งแต่มิถุนากรกฎาคมเท่าที่ส่งไปประมาณสัก 5-6 แสนคันละนะครับแต่ว่า NPL มันต้องค้างชำระ91 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่เห็นชัดเจนว่ามันเป็น NPL
อาจจะเป็นรถคันที่2คันที่3ก็ได้ไม่ใช่รถคันแรกอย่าง ใช่ เดียว ครับโดยสถิติมันจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าดาวน้อยผ่อนนานจะเป็น NPL สูงเช่นดาวต่ำกว่า 20%ผ่อนเกิน 72 เดือน NPL จะ 2-3% อยู่แล้ว ครับ ขณะที่ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมเนี่ย 1% กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นรถคันแรกเนี่ยก็ไม่แตกต่างกับรถคันอื่นๆ ก็คือว่าถ้าดาวน้อยผ่อนนาน NPL สูงแน่ ครับ แต่ว่ากลุ่มนี้อาจจะ NPL สูงกว่าปกติ เพราะความสามารถน้อยแล้วกับเข้าประเด็นเดียวกับที่ข้อมูลของ NCB ตรงที่ว่าถ้ามีรายได้เกิน 15,000เนี่ย ครับ มักจะเป็นลูกค้าที่ชำระได้ดี ครับ NPL ต่ำแต่รายได้ประมาณ10,000บวกลบเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นปัญหา รถ ว่าร ถยนต์ด้วยป่ะฮะรถคันแรกนี่เหรอคงไม่พอมั้ง15,000ที่จะไปผ่อนรถคันแรกด้วยซ้ำ คือ ถ้าเป็น โดยส่วนใหญ่ เป็นบัตรเครดิต เกณฑ์โดยส่วนใหญ่เกณฑ์โดยทั่วไปเนี่ยก็ ครับ ประมาณสัก15,000ขึ้นไป ครับ นะครับยกเว้นว่าอาจจะมีบางแห่ง ซึ่งอาจจะไม่ใช่สมาชิกเรา หรือเป็นสมาชิก ครับ รายย่อยที่อยากจะบุกตลาดก็ผ่อนผันผ่อนปลนแต่ถ้าเท่าที่ผมได้มีโอกาสคุยกับCEO ของบริษัท ครับ เช่าซื้อที่เป็นสมาชิกเราส่วนใหญ่เขาก็พูดง่ายๆว่าเซฟการ์ดนะครับก็คือไม่ได้ลดความเข้มข้น ครับ อย่างที่คุณหมอระเทียนพูดถึงนะครับว่า ก่อนจะมาเป็นหนี้ ครับ ระหว่างที่เป็นหนี้หลังที่เป็นหนี้เนี่ยถ้าเขามีกระบวนการกำกับดูแล ติดตามกรองกันนะครับ ความเสี่ยงมันก็จะลดลง ครับ นะครับ แล้วอย่างรถคันแรกนี่เท่าฐานข้อมูลรายได้เฉลี่ยสักประมาณเท่าไหร่ที่เข้ามา ผมไม่มีข้อมูลในเรื่องของฐานรายได้นะครับ แต่ว่าเรารู้แต่ว่าจำนวนบัญชีที่เปิดขึ้นมาใหม่ ครับ นะครับในช่วงของที่เป็นสินเชื่อรถยนต์เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นจริง ครับ ๆนะครับแล้วก็มันมีจำนวนของรายการที่เข้ามาดูข้อมูลเพื่อวิเคราะห์สินเชื่อเนี่ยสูงขึ้นจริงๆของกลุ่มรถยนต์ แล้วจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เป็นไงครับ มอเตอร์ไซค์มีบางส่วนครับที่เข้ามาเป็นสมาชิกเรา แต่ว่ารายใหญ่ๆเนี่ยที่เป็นผู้เล่นใหญ่ ๆ ในตลาดเนี่ยเขายังไม่ได้มาเป็นสมาชิกของ เขา เครดิตบูโร ให้สินเชื่อกันเองได้ติดตาม ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะดูครับเขาก็จะดูข้อมูลแล้วก็ข้อสำคัญคือเขามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลในระหว่างกลุ่มเขาเองอยู่แล้วเวลานี้ คนขายก็ให้สินเชื่อด้วย ใช่ครับ ทำกันเองใน ครับ ผู้จัดจำหน่ายอะไรใหญ่ทั่วประเทศ ครั นี่ บ นะครับเท่าที่ แต่มีประเด็นหนึ่งครับก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยประมาณ 7-8 บริษัทเนี่ยนะครับที่เข้าคิวมาขอสมัครเป็นสมาชิกเครดิตบูโรเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำธุรกิจเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ทั้งสิ้น ครับก็เริ่มมาใช้ระบบ ครับ ฐานข้อมูลมาตรวจ ใช่ เช็ค ครับ ว่า มาตรวจเช็คดู ควรจะปล่อยสินเชื่อหรือไม่ ครับ นะครับมีแบ็กลิสต์มีอะไรหรือไม่อย่างไร มีประวัติค้างชำระหรือเปล่าครับ ครับถ้ากลับมาที่คุณระเทียนนี่ถ้าเกิดในเรื่องของบัตรเครดิตเนี่ยเมื่อกี้คุยกันว่ามีปัญหาเป็นพวกนอนแบงก์ก็อาจจะไม่ใช่พวกธนาคารพาณิชย์อย่างที่อยู่ ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าดีแล้วสินเชื่อประเภทอื่นล่ะครับ เท่าที่ติดตามนะบัตรเครดิตนี่จะในเก็บส่วนนี้แล้วเป็นไงครับ ผมคงเล่าให้ฟังนิดหนึ่งจริง ๆ ธุรกิจเราเนี่ยมันมี ครับ สองตัว ครับ ตัวหนึ่งคือบัตรเครดิต ครับ นะครับซึ่งรายได้เนี่ยจะต้อง 15,000 ขึ้นไป ครับ อีกตัวหนึ่งของเราเนี่ยมันเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลหรือ ครับ personal loan ซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้มีการควบคุมนะครับเราสำหรับเราเองเนี่ยทาง KTC เองเนี่ยเราจะเป็นลูกค้ากลุ่มที่เงินเดือน10,000ขึ้นมา ครับ นะครับ สินเชื่อส่วนบุคคลนี่เป็นไงครับตอนนี้สัตว์ สินเชื่อก็มันอยู่ในสภาพเดียวกันเลยครับคือ NPL ของเราลดลง การเก็บหนี้ของเราดีขึ้น แต่อย่า ค ง รับ ที่ผมบอกนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเข้มงวดมากขึ้นในปีที่ผ่านมา ครับ นะครับแล้วก็จริงๆ เราประชุมกันทุกสัปดาห์ ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความเข้มงวดและติดตามตลอดเนี่ยและปรับกลยุทธ์ตลอดเวลาเนี่ย ครับ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเลขของเราเนี่ยดูดีกว่า อุตสาห ที่ กรรม อุตสาหกรรมโดยทั่วไป ก็ปี 54 น้ำท่วมใหญ่ก็มีการกู้เงินไปซ่อมบ้านก็เยอะทั่วประเทศนะครับ อันนั้นก็คือซ่อมสร้าง ซ่อมสร้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นสินเชื่อย่อย แล้วก็ส่วนบุคคลด้วยใช่ไหม สินเชื่อส่วนบุคคลก็คือขยายจากที่คุณหมอพูดถึงก็คือ ครับ ว่ากู้เป็นก้อนผ่อนเป็นงวด อืม เอาง่ายๆอย่างนี้นะฮะ ครับ กู้มาเป็นก้อนผ่อนมาเป็นงวด เอาไปใช้แล้วก็ค่อยๆทยอยผ่อนเป็นงวดเป็นงวดเป็นงวดไป ครับ 40 งวด 36 งวด 50 งวด 60 งวดแล้วว่าไป ครับ ครับอันนี้ก็สินเชื่อส่วน อั บุ น ค นี้ คล เอาถ้าเกิดแบ่งประเภทกันใหญ่ ๆ ก็เช่าซื้อรถยนต์ จักรยานยนต์ ครับ นะครับสินเชื่อบัตรเครดิต ครับ บัตรนอนแบงก์ บัตรเครดิตนะฮะ อ่า แล้วก็พวกสินเชื่อส่วนบุคคล ที่เป็นไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์นะครับ ครับ แล้วก็มีสินเชื่ออะไรที่เป็นที่ บ้าน อยู่ ที่เหลือก็เป็นบ้านแล้วครับ อันนั้นก็เป็น ก็ลดบ้าน อ บั สั ต ง ร หาริมทรัพย์ ส่วนใหญ่ก็ลดบ้านบัตร ครับแล้วฟังดูตอนนี้ก็คงปัญหาน่าจะอยู่ที่รถ ปัญหา ที่ จ ระดับ ริง หนึ่ง ๆอย่างนี้ปัญหาจริง ๆ ที่ตามตัวเลขของผมนะครับ ครับ ปัญหาของผมเนี่ยที่ดูตามตัวเลขเนี่ยคือสินเชื่อส่วนบุคคล อืม ผ
พาะสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยมีทั้งหมด 12.8 ล้านบัญชี ครับ ใน 12.8 ล้านบัญชีเนี่ยมี 1 ล้านบัญชีเนี่ยที่ค้างเกินกว่า 90 วันไปแล้วนะครับคือค้างเป็น NPL ไปแล้ว ครับ เกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นได้อาจจะเป็น 1 ตอนที่เกิดน้ำท่วม ครับ เงินได้เอาไปใช้ไปแล้ว แล้วตอนหลังน้ำท่วมเนี่ยรายได้ลดจึงผ่อนไม่ได้ ครับ นะครับสองทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม แล้วโรงงานอุตสาหกรรมลด OT จะไม่มีรายได้ลด หรือโรงงานอุตสาหกรรมปิด หรืออะไรต่างๆเนี่ยพูดง่ายๆว่ามันมาจากทางฝั่งรายได้ ครับ นะครับและถ้าเกิดว่าสถาบันการเงินไปปล่อยกู้ต่ำลงไปอีกก็ไปปล่อยกู้คนระดับ 8,000 บาท ครับ ต่อเดือน 6,000 บาทต่อเดือนนะครับประเภทกดอะไรบัตรกดเงินสดมาอย่างเงี้ย ครับ อันนั้นก็อาจจะเผชิญกับความยากลำบากในปีนี้ แต่ถ้าใครที่ไปตั้งไว้ว่ารายได้เขาต้อง15,000 ขึ้นไปอย่างเงี้ยเซฟการ์ดมันก็สูง ครับ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือเรื่องของการกระบวนการตามหนี้อะครับนะครับถ้าตามหนี้ถ้าเข้มข้นก็โอกาสที่จะเสียหายก็น้อยลงครับ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ฮะ สูงที่สุดครับของเราเท่าที่เราดูตัวเลขของ personal loan แล้วก็ตรงกับที่ทางสภาพัฒน์และก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยพูดถึงว่าสินเชื่อที่ต้องให้ความระมัดระวังมากขึ้นแล้วมอนิเตอร์มากขึ้นคือสินเชื่อส่วนบุคคล ในกลุ่มผู้มีรายได้ค่อนข้างน้อย ครับ นะครับ ก็ กลุ่ม คือ นี้อันนี้คือสิ่งที่เขา 15,000 ส่งสัญญาณ บาทต่อเดือน ต่ำกว่า 10,000 10,000 บาทลงมาเลยด้วยซ้ ครับ ำครับ เดี๋ยวในช่วงที่2จะมาพูดคุยมาเจาะลึกกันเพิ่มเติมนะครับว่านี่ส่วนบุคคลที่เริ่มมีสัญญาณอันตรายนี่รายละเอียดเป็นยังไงและจะมีทางออกในการแก้ไขยังไงนะครับ